พระวินัยบัญญัติสังฆาทิเศษสิกขาบทที่สองพระไตรปิฎกอรรถกถาเตสรกันสังฆาทิเศษสิกขาบทที่สองภิกษุใดถูกราคะครอบงำแล้วมีจิตแปรปรวนถึงการจับต้องกายกับมาตุคามคือจับมือก็ดีจับซองผมก็ดีรูปคลำอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งก็ดีเป็นสังฆาทิเศษคำว่าถูกราคะครอบงำแล้วหมายถึงความกำหนัดมีความเพ่งเล็งมีจิตปฏิพัทธ์คำว่ามีจิตแปรปรวนแล้วหมายถึงจิตที่กำหนัดแล้วคำว่ามาตุคามได้แก่หญิงมนุษย์มิใช่นางยักษ์มิใช่หญิงเปรตมิใช่สัตว์ดิลฉานเพศเมียโดยที่สุดแม้เด็กหญิงที่เกิดในวันนั้นก็จัดว่ามาตุคามคำว่าถึงการจับต้องกายหมายถึงประพฤติล่วงละเมิดคำว่ามือหมายถึงตั้งแต่ข้อศอกถึงปลายเล็บคำว่าซองผมหมายถึงซองที่เป็นผมล้วนหรือแซมด้วยของอื่นเช่นดอกไม้เงินและทองคำว่าอวัยวะหมายถึงส่วนของร่างกายที่เหลือที่เว้นมือและซองผมคำว่ารูปคลำหมายถึงถูกคลำรูปลงรูปขึ้นทับอุ้มฉุดผลักกดบีบจับต้องทำกิริยาอย่างใดอย่างหนึ่งเหล่านี้ชื่อว่ารูปคลำวัตถุแห่งอาบัติได้แก่ 1. หญิงมนุษย์เป็นวัตถุแห่งอาบัติสังฆาทิเศษ 2. บัณฑิตหรือกระเทยเป็นวัตถุแห่งอาบัติทุลใจ 3. สัตว์ดิลฉานเพศเมียเป็นวัตถุแห่งอาบัติทุกกฎการจับต้องหญิงเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเป็นเรื่องเกี่ยวกับจิตใจเป็นเรื่องของความรู้สึกเป็นต้นเพราะฉะนั้นจับต้องอย่างไรเป็นอาบัติจับต้องอย่างไรจึงไม่เป็นอาบัติสรุปได้ดังนี้ 1. หญิงมาจับต้องภิกษุก่อนแต่ภิกษุยินดีรับสัมผัสนั้นคือมีความรู้สึกยินดีเมื่อหญิงมาจับต้องตนเป็นอาบัติสังฆาทิเศษถ้าไม่ยินดีไม่ต้องอาบัติ 2. ภิกษุมีจิตกำหนัดยินดีจับต้องจึงต้องอาบัติสังฆาทิเศษหากไม่ยินดีเช่นถูกต้องกายหญิงโดยไม่รู้ตัวโดยไม่ได้ตั้งใจไม่ต้องอาบัติ 3. ภิกษุจับต้องสิ่งที่เนื่องด้วยกายเช่นเสื้อผ้าซึ่งติดอยู่กับกายหญิงคือหญิงนุ่งห่มอยู่ถือเป็นอาบัติทุลใจ 4. ถ้าเป็นของเนื่องด้วยกายทั้งสองฝ่ายเช่นภิกษุเอาของหรือดอกไม้โยนไปถูกายหญิงหรือถูกของเนื่องด้วยกายหญิงเป็นอาบัติทุกกฎ 5. เป็นหญิงแต่ภิกษุสำคัญว่าเป็นอย่างอื่นจับต้องด้วยความกำหนัดเป็นอาบัติทุกกฎ 6. วัตถุที่เป็นฐานอาบัติทุลใจคือบัณฑิตหรือกระเทยภิกษุจับต้องเป็นอาบัติทุลใจสิกขาบทนี้เป็นอนานัตติกะไม่ต้องอาบัติเพราะสั่งให้ผู้อื่นกระทำคือสั่งให้ผู้อื่นไปจับต้องแทนตนเช่นสั่งให้หมอนวดไปนวดผู้หญิงและเป็นสจิตกะคือต้องประกอบด้วยเจตนาโดยมีความกำหนัดเป็นพื้นฐานไม่ต้องอาบัติแก่ภิกษุผู้ไม่มีเจตนาจะจับต้องและแก่ภิกษุผู้ไม่ยินดีรับสัมผัสเมื่อหญิงมาถูกตัวก่อนการจับต้องมารดามีปัญหาเกิดขึ้นว่าในกรณีที่ภิกษุไปจับต้องมารดา
จะเป็นอาบัติสังฆาทิเศษหรือไม่ในเรื่องนี้ดังมีบันทึกไว้ในพระไตรปิฎกตอนที่ว่าด้วยวินิตาวัตถุของสิกขาบทข้อนี้ใจความว่าก็สมัยนั้นแลภิกษุรูปหนึ่งจับต้องกายมารดาด้วยความรักฉันแม่ลูกเธอได้มีความกังวลใจว่าเราต้องอาบัติสังฆาทิเศษแล้วกำมังหนอจึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าดูก่อนภิกษุเธอไม่ต้องอาบัติสังฆาทิเศษแต่ต้องอาบัติทุกกฎแม้ในการจับต้องธิดาจับต้องพี่สาวจับต้องน้องสาวเมื่อจับต้องฉันเป็นธิดาเป็นพี่สาวเป็นน้องสาวก็มีในเดียวกันนี้ในอรรถกถาสามัญตปาสาธิกาซึ่งเป็นอรรถกถาพระวินัยปิฎกว่าในพระบาลีนั้นพระพุทธเจ้าทรงปรับอาบัติทุกกฎในทุกกรณีแก่ภิกษุผู้จับต้องด้วยความรักอาศัยเรือนความรักความผูกพันเป็นครอบครัวว่าผู้นี้เป็นมารดาของเราเป็นธิดาของเราผู้นี้เป็นพี่สาวเราผู้นี้เป็นน้องสาวเราดังนี้เพราะธรรมดาว่าผู้หญิงทั้งหมดจะเป็นมารดาก็ตามเป็นธิดาก็ตามเป็นพี่สาวน้องสาวก็ตามเป็นข้าศึกแก่พรหมจรรย์ทั้งสิ้นก็เมื่อพระภิกษุระลึกถึงพระอาญานี้ของพระผู้มีพระภาคเจ้าถ้าแม้นว่าเห็นมารดาถูกกระแสน้ำพัดไปก็ไม่ควรจับต้องด้วยมือเลยถ้าเป็นผู้ฉลาดพึงนำเรือหรือแผ่นกระดานหรือท่อนกล้วยหรือท่อนไม้เข้าไปให้เมื่อเรือเป็นต้นนั้นไม่มีแม้ผ้ากาสาวะก็ควรนำไปวางไว้ข้างหน้าแต่ไม่ควรกล่าวว่าจงจับที่ผ้านี้เมื่อท่านจับแล้วพึงสาวมาด้วยธรรมในใจว่าเราสาวบริขารมาก็ถ้ามารดากลัวพึงเดินไปข้างหน้าแล้วปลอบใจว่าอย่ากลัวถ้ามารดาถูกน้ำพัดเข้ามาแล้วลัดคอหรือจับมือของภิกษุผู้เป็นบุตรก็ไม่พึงบอกว่าปล่อยหรือหลีกไปแล้วสลัดออกพึงส่งให้ถึงบกเมื่อมารดาติดลมก็ดีตกลงไปในบ่อก็ดีก็มีในเหมือนกันดังนี้อธิบายว่าภิกษุพึงฉุดขึ้นแต่อย่าพึงจับต้องเลยเมื่อท่านอธิบายไว้ดังนี้เป็นการแสดงให้เห็นว่าควรรักษาพระวินัยไว้แม้สามารถจะช่วยได้โดยตรงแต่ก็ต้องอาบัติทุกกฎดังนั้นพึงช่วยด้วยวิธีอื่นหากไม่อาจจะกระทำได้เช่นท่านถูกน้ำพัดมาแล้วลัดคอหรือจับมือก็ไม่พึงสลัดออกพึงส่งให้ถึงบกดังนี้เป็นต้นวัตถุอนามาตในสิกขาบทนี้แสดงไว้ว่าห้ามจับต้องกายหญิงด้วยว่ากายหญิงเป็นอนามาตไม่ควรจับต้องอรรถกถาอธิบายเนื้อความในพระวินัยปิฎกเรื่องวัตถุอนามาตวัตถุอนามาตหมายถึงสิ่งของที่ภิกษุไม่ควรจับต้องเพราะเป็นที่ตั้งแห่งกิเลสเช่นราคะบ้างโลภะบ้างโทสะบ้างโมหะบ้างเมื่อจับต้องเข้าจิตอาจแปรปรวนเกิดความรักหลงไหลเกิดความอยากได้ครอบครองอันเป็นเหตุให้ความเป็นสมณะเปลี่ยนแปลงไปหรือจิตใจยินดี
เลิดเพลินหมกมุ่นลูบคลำอยู่ จนไม่มีเวลาประพฤติพรหมจรรย์ได้เต็มที่ หรือทำให้ศรัทธาของชาวบ้านที่รู้และเห็นเข้าลดน้อยลงหรือหมดไป อันเป็นเหตุให้เกิดความเสื่อมอันตรธานของพระศาสนาในที่สุดวัตถุอนามาตที่ท่านแสดงไว้ในอัตถกถาสามัญตปาสาธิกานั้นมีมากประการขอนำมาแสดงแต่ละอย่างพอเห็นรูปดังนี้ 1. เครื่องประดับสตรีท่านว่าเป็นอนามาตทั้งสิ้นปกติผ้านุ่งห่มของสตรีมีไว้เพื่อนุ่งห่มถ้าเขานำมาวางไว้แทบเท้าเพื่อให้ภิกษุนำไปเปลี่ยนเป็นจีวรผ้านั้นสมควรรับได้บรรดาเครื่องประดับสิ่งของที่เป็นโลหะเช่นเครื่องประดับศีรษะเมื่อเขาถวายเพื่อทำเป็นมีดโกนหรือเป็นเข็มก็ควรรับไว้แต่สิ่งของที่ทำด้วยเงินทองแก้วมุกดาเป็นต้นจัดว่าเป็นวัตถุอนามาตแท้แม้เขาจะถวายก็ไม่ควรรับ 2. รูปสลักสตรีมิใช่เฉพาะเครื่องประดับเท่านั้นที่เป็นวัตถุอนามาตแม้แต่รูปสลักที่ทำจากไม้จากงาจากโลหะต่างๆก็ตามรูปภาพรูปเขียนก็ตามรูปที่สำเร็จด้วยรัตนะทุกอย่างก็ตามแม้ที่สุดก็เป็นวัตถุอนามาตเมื่อเขาถวายให้เว้นของที่สำเร็จด้วยรัตนะทุกอย่างที่เหลือทำลายรูปลักษณะแล้วนำสิ่งของที่ควรไปใช้เป็นเครื่องอุปโภคบริโภคเป็นอุปกรณ์หรือเป็นสิ่งที่ควรใช้สอยจัดเข้าในของสำหรับใช้สอยเพื่อการใช้สอยควรอยู่สิกขาบทนี้ทรงบัญญัติไว้เพื่อให้ภิกษุมีสติไม่ประมาทลืมตัวไปยินดีในกามคุณเพราะเมื่อมีการจับต้องได้ความกำหนัดยินดีซึ่งมีเป็นทุนเดิมอยู่แล้วก็จะขยายตัวกลายเป็นกอดจูบลูบคลำไปจนถึงเสพเมถุนได้ซึ่งนับเป็นอันตรายเมื่อมีสติไม่จับต้องได้ก็ถือว่าตัดไฟแต่ต้นลมเพื่อไม่ให้ภิกษุประพฤติตัวหลุกหลิกซุกซนไม่ระวังตัวทำตัวเป็นนักเลงเจ้าชู้เที่ยวจับต้องหญิงซึ่งมีผู้ปกครองหรือมีเจ้าของซึ่งอาจถูกฟ้องร้องให้รับโทษทางบ้านเมืองได้ดังนั้นหากภิกษุมีสติระวังตัวไม่เผลอไผลมักง่ายหลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้ชิดหรือมั่นคงอยู่ในหลักพระวินัยก็จะสามารถพ้นจากอาบัติข้อนี้ได้